ไม่โยมาแดงอยู่ไหมมาแดง แดงนกกระลิงโดนใส่เย็นน่าจะเป็นตรงโอ้โหดีมาแดงแล้วเนี่ยไม่เก่งแดงมากโอ้โหไม่ต้องไปจับเสือสวยจริงสวยเดินอุ้ยน่าเกลียดใหญ่แดงมากเลยตัวเดิมตัวเดิมแล้วก็ไอตัวแรกอะที่ตกได้เป็นแบบปลาลับเกะอ่ะแล้วนะมันจะมีระดับดีกว่ามาแล้วครับตัวแรกครับผมตัวอ้ำนะครับน้องเจ๊ปลาไป4 ตัวนะครับตัวที่5นะครับใส่ของเราหอมเปล่าหอมเลยได้กินซาซิมิมาแล้วหอมเปล่าโอ้โหหอมไข่หอมเหมือนนี่แหละไปจับได้